ถ้าวันพรุ่งนี้เราคราดกันไปนมเปรี้ยวดัชมิลประโยชน์ดีๆให้คุณทุกวันกูรู้นะว่ามึงมีแผนเข้ามาปวดโรงเรียนกู คือมันเป็นวิธีเดียวเว้ยที่กูจะรู้ว่าโรงเรียนมึงอะจัดการกับคนที่เห็นต่างยังไงไอ้มึงชอบไอ้ถั่วหรือมึงชอบไอ้อ่ะผมรับบทบาทเป็นคันลองครับเอาจริงๆมันคือคาแรคเตอร์ของมันจะเป็นคนที่ถ้าเป็นเรื่องที่เด่นชัดอาจจะเป็นคนที่อารมณ์ร้อนรักเพื่อนหรือถ้าเป็นคาแรคเตอร์ภายนอกเนี่ยก็จะเป็นคนที่ด้วยความที่ในเรื่องเขาเขียนว่าคันลองคือเป็นคนป๊อปปูล่าเวลาอยู่สายตาคนภายนอกเราจะมีความแอคความเท่หน่อยเพราะว่าเราเป็นคนป๊อปปูล่าอะไรประมาณนี้คือตอนแรกอะตัวละครคันลองอะมันตอนแรกเขาเห็นว่าเป็นเราแล้วเขาจะให้เล่นแบบว่าเป็นเวตลกเป็นอะไรอย่างนั้นแต่เราบอกว่าถ้าให้เล่นเวตลกเนี่ยมันจะไปซ้ำกับเรื่องอื่นหรือเปล่าเพราะว่าปีนี้เราออกหลายเรื่องเราบอกว่าขอปรับคาแรคเตอร์หน่อยได้ไหมขอแบบว่าฉีกของตัวเองหน่อยว่าไม่เป็นคนที่แบบว่าตลกเฮฮาปกขนาดอะไรขนาดนั้นแล้วอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนช่องเสียงในการเล่นหรือว่าเปลี่ยนท่าทีท่าเดินต่างๆเหนื่อย น้องเขาเล่นดีมากสามารถทำให้เราโมโหได้กินเลยใช่ไหมเมื่อกี้เก่งใช่ครับเดือดจริงนะแม่เมื่อกี้เดือดที่เดือดไม่ใช่อะไรคืออากาศ อากาศเดือดมาก อากาศก็ส่งผู้เล่นก็ส่งคือมันไม่ได้ต่างขนาดนั้นหรอกมันแค่เป็นเราในอีกมุมหนึ่งในชีวิตเฉยๆเช่นสมมติเราอยู่กับพ่อแม่เราก็จะเป็นอีกโหมดหนึ่งอยู่กับคนภายนอกอีกโหมดหนึ่งผมรู้สึกว่าคันลองเนี่ยมันเป็นแค่อีกหนึ่งโหมดหนึ่งในชีวิตของผมเฉยๆบทนี้ค่อนข้างท้าทายตรงที่ต้องทำให้คนอื่นเชื่อว่าเรารู้สึกแบบนั้นเราเป็นคนที่นิ่งเพราะว่าด้วยความที่คาแรคเตอร์ของตัวเราเนี่ยมันค่อนข้างที่จะชัดเจนมากว่าเราเป็นคนยังไงซึ่งการที่จะทำให้มันลบภาพนั้นเนี่ยบอกเลยว่าตอนช่วงคิวแรกๆเนี่ยเรายังจับจุดไม่ถูกว่ามันเป็นแบบไหนบางทีเราก็โดนผู้กำกับบอกว่ามันแอคเกินนะมันนิ่งเกินเพราะว่าบางทีเราควบคุมไม่อยู่เราไม่รู้สึกว่าอะไรคือคำว่าพอดีเพราะว่าเรารู้สึกแค่ว่าเราอยากทำให้มันแตกต่างกับตัวละครที่เราเคยเล่นมารู้สึกว่ามันสนุกนะเอาจริงพอเล่นไปเรื่อยๆก็สนุกตัดเรื่องสีไม่ทันคิดอยู่แต่มันยังไม่หมดมันยังไม่ถึงเรื่องที่มันยิ้มกว้างได้ไงคือนีโอก็ยังเป็นนีโอครับผมบอกเลยว่านีโอก็คือเวลาเขาเข้ากับสารวัตรนักเรียนเอเจบทมันต้องตลกเขาก็ตลกอยู่แล้วเขาก็ใส่ให้สุดแต่พอเวลามันจริงจังคนจะไม่ค่อยเห็นมุมจริงจังของนีโอผมก็ไม่เคยเห็นจนผมมาเห็นเรื่องนี้แหละว่าเขามีความจริงจังหน้าตาเขาแบบมีความจริงจังมีความซีเรียสว่าเขาแบบรักเขาก็คือรักเขาแบบไม่โอเคเขาก็ไม่โอเคเขาแบบไม่เห็นด้วยเขาก็ไม่เห็นด้วยผมรู้สึกว่าคนยังไม่เคยเห็นมุมนี้ของนีโอเลยผมก็ด้วยและเรื่องนี้จะเป็นเรื่องแรกที่เขาแบบพลิกคาแรคเตอร์ผมว่าต้องลองดูวิธีการเขาเล่นวิธีการเล่นกับเราว่ามันเปลี่ยนไปมากๆจริงๆแซบครับหมายถึงว่าเป็นเด็กซ่านีโอเป็นเด็กเขาเรียกว่าเด็กแซบมันก็จะไปแย่คนนั้นทีแย่คนนี้ทีอะไรอย่างเงี้ยเรื่องฮาๆของนีโอก็จะเป็นการที่แบบรู้มุมกล้องตัวเองเวลาถ่ายซีรีส์เวลาถ่ายอะไรอย่างเงี้ยแบบมันก็จะหันหน้าเข้ากล้องแบบองศาเป๊ะมากเวลาทั้งยืนดูอยู่ตรงหน้ามอนิเตอร์ตอนซีนที่นีโอเล่นอะไรเงี้ยอดพูดไม่ได้สักครั้งว่าแบบนีโอมึงหล่อว่ะไปหาพี่เจก่อนนะพี่เจตมีคนจะแกล้งพี่เจตต้องใช้โทพูเนี่ยจะเป็นหัวหน้าห้องของชั้นม .6 เลยของโรงเรียนสุภโรครับผมนักเรียนเคารพสวัสดีครับโทพูนี่เป็นคาแรคเตอร์ถ้าสมมติคนมองภายนอกเลยถ้าสมมติไม่รู้จักถั่วพูมาก่อนเลยเขาก็น่าจะคิดว่าถั่วพูเป็นคนนิ่งๆเป็นคนแบบพูดน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าจริงๆแล้วลึกๆผมรู้สึกว่าถั่วพูเป็นคาแรคเตอร์ที่ซับซ้อนในความคิดแล้วก็การกระทำด้วยเหมือนโรงเรียนนี้ในเรื่องเนี่ยมันจะมีแบบเขาจะมี2ฝ่ายแบ่งพรรคแบ่งพวก2ฝ่ายถามตัวคาแรคเตอร์เราว่าคาแรคเตอร์เราจริงๆเห็นด้วยไหมกับทางโรงเรียนเราไม่ได้เห็นด้วยขนาดนั้นนะแล้วถามว่าเราเห็นด้วยกับทางประท้วงไหมเราก็ไม่ได้เห็นด้วยเราก็รู้สึกว่าเราก็ไม่น่าจะเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงเราก็รู้สึกว่าเราก็ทำหน้าที่ของเราอยู่กลางๆนี่ก็ดีแล้วand action เฮ้ยคาร์ลหยุดแค่นี้ไม่ต้องให้เมียมาช่วยได้เหรอวะเฮ้ยมิติความน่าสนใจใช่ไหมครับก็ผมคิดว่ามันจะเป็นคาแรคเตอร์ที่
มีเหมือนเขาเรียกว่ามันอยู่กับใครแล้วมันจะเปลี่ยนคาแรคเตอร์ไปตามนั้น เวลาสมมติเราอยู่กับพวกสารวัตรนักเรียนเราก็จะเป็นคนที่แบบนิ่งๆเงียบๆแต่พออยู่ในพาร์ทกับพี่เข้าตังแล้วเขาเพิ่งเป็นนักเรียนที่ย้ายมาใหม่ แล้วเขาเหมือนมีภูมิหลังที่เขาอยากจะสืบเกี่ยวกับอะไรโรงเรียนนี้ว่าอาถรรพ์มันเกิดอะไรขึ้นกันจริงแน่และเขารู้สึกว่าถั่วพูเนี่ยเฮ้ยดูรู้สึกว่าไม่ได้เห็นด้วยกับโรงเรียนขนาดนั้น แต่ก็รู้สึกว่ายังแปลกๆเขาก็เลยมาตีสนิทเราเพราะเห็นเราอยู่มานาน ถ้าตั้งร่วมงานกับหลุยเป็นครั้งแรกครับน้องเป็นคนเก่งคนหนึ่งเลยนะ แบบสีหน้าท่าทางอะไรแววตาอะไรอย่างเงี้ยครับใช่หลุยไม่ค่อยมีเรื่องให้เผาเพราะหลุยเป็นเด็กน่ารักครับ เฟิร์สเห็นฟิลเตอร์หลุยเป็นน้องน้อยที่แบบเด็กมาก แต่จริงๆหลุยไม่ได้อายุน้อยนะแต่ฟิลเตอร์หลุยได้แบบโอ้น้องน้อยไม่เป็นไรนะ คือจะมีความเอ็นดูหลุยเพราะว่าหลุยมีความแบบเขาเรียกมวลเด็กเหรอมวลเด็กมีความมวลน้องน้อยที่แบบน่าเอ็นดูเขาก็จะเอ็นดูหลุย แข็งแรงหรือมึงเล่นนาวีก็เก่งแล้วมึงต้อง ไม่เกี่ยวเลย เอาไว้หนักการทิ้งตัว อ้าวทำไมมาให้กูยกอ่ะ เดี๋ยวซีนอารมณ์หน่อย อารมณ์ดีเหรอ โมโหเนี่ยคาแรคเตอร์คันลองกับถั่วพูจริงๆมันรู้จักกันมานานแล้วตั้งแต่ม.ต้นม.ปลายไงรู้จักกันมานานแล้ว แต่ว่าพอมาสนิทกันมากๆอ่ะมันโดนล้อว่าเอ้ยชอบผู้ชายใช่ไหมแบบอย่างนี้อะไรอย่างงู้นอย่างนี้ทำให้คันลองกับถั่วพูเนี่ยเหมือนแบบคันลองเนี่ยก็รู้สึกว่าไม่อยากโดนล้อก็เลยเฟดตัวออกไปเราก็เหมือนแบบทำให้เราห่างกัน แต่พอลึกๆแล้วผมรู้สึกว่ามันสนิทกันแหละ2 คนเนี้ย ผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ยากมากๆ ถ้าสมมติว่าการที่ผู้ชายคนหนึ่งอ่ะที่ชอบผู้หญิงหรือว่ามีผู้หญิงมาโดยตลอด แต่อยู่ดีวันดีคืนนึงเราต้องแบบไปบอกเพื่อนเราอย่างเงี้ยว่าเอ้ยมึงกูชอบผู้ชายว่ะในความที่มันเป็นผู้ชายมากๆ กลุ่มเพื่อนผู้ชายเรามีแต่เพื่อนผู้ชาย การที่เราจะพูดอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันเป็นไปได้ยากมากๆแม้ถึงว่าถ้าเป็นตัวผมเองไปเผชิญกับสถานการณ์นั้นอ่ะผมยังไม่รู้เลยซ้ำว่ามันจะออกยังไงอ่ะ ผมนั่งคุยกับนิโอเลยว่าเฮ้ยเราจะมาเล่นกันยังไงดี ให้คนดูรู้สึกแบบเราจริงๆอย่างเงี้ยเราก็ได้มีการเวิร์กกันว่างั้นนิโอก็บอกว่างั้นกูจะเปลี่ยนคาแรคเตอร์นะกูจะไม่เล่นแบบเดิมเหมือนที่ทุกเรื่องที่กูเล่นมากูไม่เล่นแบบนั้นแล้วกูรู้สึกว่าคาแรคเตอร์นี้กูอยากเปลี่ยนเขาก็บอกผมบอกดีนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผมก็เปลี่ยนเขาก็เปลี่ยนแล้วก็ได้มาเวิร์กกันว่าในเรื่องบทในซีนที่มันต้องเลิฟกันหรือว่าในซีนที่มันแบบต้องกุ๊กกิ๊กอ่ะเราก็แบบจริงจังไปเลยถ้ามันจะรักมันก็ต้องรักกันอย่างเงี้ยเราก็ได้แบบมาเวิร์กแล้วก็แบบเหมือนใช้ใจลงไปเล่นเลยเวลาเล่นกับนีโอแบบเหมือนแบบปล่อยตัวปล่อยใจเลยอย่างเงี้ยครับผม สิ่งที่เราช่วยกันรักษาจะพังคืนเพราะคนนอกที่ไม่ศรัทธาอย่างเด็กคนนั้น แต่มึงไม่คิดเหรอว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วอ่ะมึงจะยึดถือตามกฎเดิมอ่ะมันก็ไม่ make sense ป่ะวะ คือนอกจากจะมีเฟิร์สเข้าตังนีโอหลุยแล้วเนี่ยก็จะมีน้องเอเจนะฮะมีน้องพลอยพัฒน์นะคะแล้วก็มีน้องพวินใช่มีน้องพวินด้วย อันนี้ก็เป็นอีก3คนนี้ก็บอกเลยว่าเต็มที่กับการทำงานกับเรามากๆแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยน้องๆพวกนี้ก็เกินคาดเหมือนกันนะฮะแต่นอกจากจะรุ่นเล็กแล้วเราจะมีรุ่นใหญ่ด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นพี่ใหญ่วัชรเกียรตินะฮะพี่ทรายเจริญปุระทุกคนเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแค่ได้ยินชื่อเนาะแค่แบบว่าเห็นหน้าเนี่ยเราก็กลัวแล้วอะเพราะว่าพวกเขาก็จะมีราศีรังสีที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยมีความน่าเกรงขามใช่ไหมคะแต่น้องๆที่เข้าฉากกับรุ่นใหญ่เหล่านี้เนี่ยก็บอกเลยว่าปล่อยแสงใส่กันสนุกมากนะคะจะพี่ทรายเองนะจะพี่ใหญ่เองก็เรียกว่าใช้ความสามารถในการที่ทำงานกับน้องๆเต็มที่น้องๆก็ไม่ได้เรียกว่าไม่ได้ลดลาวาศอกแต่ไม่ใช่แบบว่าตีกันนะคะหมายความว่าในการเข้าฉากกันเนี่ยก็ปล่อยแสงใส่กันปล่อยความสามารถใส่กันมันก็มันมากๆเลยพี่รู้สึกว่าเฮ้ยตรงนี้มันก็เกินคาดเหมือนกันเพราะรู้สึกว่าโอเคน้องๆทำงานกับรุ่นใหญ่เขาจะเกรงไหมจะอะไรไหมปรากฏว่าแน่นอนพอทำงานร่วมกันแล้วมันออกมาเป็นผลงานที่ดีมากๆแล้วก็น่าสนใจมากเพราะว่าเราจะเห็นการปะทะกันทางความคิดของทั้งตัวดารานักแสดงรุ่นใหญ่อย่างพี่ทรายหรือว่าอย่างพี่ใหญ่กับรุ่นเด็กใช่ไหมคะกับรุ่นเล็กนะฮะก็เป็นน้องเฟิร์สเข้าตังอะไรอย่างเงี้ยปะทะกันแล้วมันก็สนุกมากมันจะมีซีนหนึ่งครับที่อายันต้องแบบเหมือนลุกขึ้นตอบคำถามกับอาจารย์มันไม่ใช่การตอบคำถามธรรมดามันเหมือนเป็นการปะทะกันทางแบบทางจิตใจได้ป่าวว่าแบบเหมือนใครแข็งแกร่งกว่าอะไรเงี้ยมันลึกๆมันรู้สึกอย่างนั้นนะแต่เหมือนแบบมันเป็นซีนที่เขาพยายามจะข่มเราอะข่มเราด้วยอำนาจด้วยความที่มัน
ไม่ถูกต้องอ่ะใช่แล้วเราก็แบบสวนกลับไปสวนกลับไปสวนกลับไปโดยที่แบบเราถูกอ่ะก็เราถูกอ่ะอะไรอย่างเงี้ย พี่ทรายนี่รับบทเป็นคุณครูดุมากๆ นักเรียนกลัวหมด กลัวครูคนนี้หมด แล้วตอนแรกผมก็กลัวพี่ทรายด้วย เพราะว่าพี่ทรายเขาดูดุอ่ะแบบมาดเขาลุกเขาอย่างเงี้ยถ้าเขาแบบไม่คุยกับใครเขาทำหน้าปกติเขาทำหน้าปกตินะเขาก็ดูแบบดุแล้วอ่ะผมก็สวัสดีครับพี่ทรายแต่ว่าสวัสดีพี่เขาแบบเอ้ยสวัสดีน้องอะไรอย่างเงี้ยน่ารักพี่ทรายแบบเป็นกันเองมากครับน่ารักมากๆแต่พอแบบ3 2 1แอคชั่นทำไมไม่ทำการบ้านอะไรเงี้ยแบบไม่ส่งการบ้านเธอตอบคำถามข้อนี้สิอะไรอย่างเงี้ยโหแบบเข้าคาแรคเตอร์แบบดุมากแล้วเด็กทุกคนแบบเอ็กซ์ต้านั่งเกรงพี่ทรายกันหมดแล้วเวลาเขาเล่นแบบเหมือนมันมีแบบแผ่รังสีอะแผ่รังสีความเป็นแบบโหอาจารย์ใหญ่อาจารย์แบบอาจารย์ดุอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วทุกคนก็คือแบบเอาอยู่อะพี่ทรายเอาอยู่หมดเลยเฟิร์สเจออาจารย์ชาโดกอาจารย์วาลีแล้วก็พ่อแม่ครับคือกับอาจารย์วาลีเนี่ยเฟิร์สไม่ได้ปะทะกันตรงๆเพราะว่าเฟิร์สเป็นเด็กนักเรียนที่เชื่อฟังคุณครูอยู่แล้วก็เลยไม่ได้มีเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้มีการปะทะกับอาจารย์ตรงๆจะเป็นประเภทแบบคอยห้ามอายันไม่ให้มันเข้าไปกระแทกหาอาจารย์มากครับก็เลยจะไม่ได้ปะทะอาจารย์ไม่ได้ปะทะอารมณ์กับอาจารย์วาลีแต่ว่าอาจารย์ชาโดกเนี่ยเข้าซีนด้วยเยอะอาจารย์ชาโดกจะเป็นฟิลเหมือนให้ความเยือกเย็นให้น้ำแข็งคือพอเราเข้าซีนกับเขาอะเฟิร์สจะรู้สึกตัวแข็งจะรู้สึกตัวเก่งเพราะว่าอำนาจของเขาบารมีของเขาน้ำเสียงโทนเสียงที่เขาใช้พูดไดอะล็อกทุกอย่างมันส่งให้เขากลายเป็นแบบคนที่อยู่เหนือหัวเราอะครับคือถ้าเวลาเข้าซีนอาจารย์ชาโดกจะเป็นคนที่เหยียบหัวเฟิร์สแล้วพูดเลยอะไม่ได้หมายถึงว่าแบบเหยียบหัวแบบกดขี่นะหมายถึงว่าอำนาจของเขากับจุดที่เรายืนอะมันจะแสดงออกให้เห็นชัดเจนเลยว่าผมอยู่แค่จุดนี้ส่วนเขาอยู่จุดนี้ผมจะไม่มีทางต่อกรหรือเถียงอะไรกับเขาได้เลยบางทีสิ่งที่เราช่วยกันรักษาทั้งระเบียบและชื่อเสียงที่เราร่วมสืบทอดมา200 ปีต้องพังคืนเพราะคนนอกไม่ศรัทธาเด็กอะไรแบบนี้ ส่วนใหญ่เข้ากับรุ่นใหญ่จะเป็นซีนดราม่าจะเป็นซีนสับสนกับตัวเองครับจะไม่ใช่การแบบฉันรู้สึกแบบนี้ฉันจะพุ่งใส่เป็นตัวละครหลักไม่มีแบบนั้นครับส่วนใหญ่จะเป็นซีนดราม่าซึ่งบางซีนดราม่าครับเขาไม่ได้แพลนว่าหัวซีนต้องหนักขนาดนี้เพราะมันมีท้ายซีนอีกแต่ว่าพ่อแม่ส่งดีมากจนแบบหัวซีนก็ไปเบอร์นี้แล้วท้ายซีนแทนที่มันจะเบอร์นี้มันก็ต้องกระเถิบขึ้นไปอีกคือมันรู้สึกว่าเมจิกโมเมนต์ของพ่อแม่ที่ส่งมาถึงเรามันดีมากเหมือนว่าชีวิตนี้ตัวละครอักไม่เคยได้รับความอบอุ่นของครอบครัวเบอร์นี้เลยเฟิร์สสัมผัสได้จากพ่อแม่ที่มาเล่นด้วยครับเต็มที่เลยนะลูกไม่ต้องเปลี่ยนนะตอนเช้านะได้ครับสวัสดีนะครับคุณพ่อคุณแม่สวัสดีครับ คือจริงๆแล้วอ่ะซีนที่แบบไม่อยากให้พลาดเลยฉากที่แบบเรารู้สึกว่าไม่อยากให้พลาดเนี่ยมันก็จะเป็นซีนจริงๆมันเป็นซีนการปะทะกันของเฟิร์สเข้าตังอ่ะมันจะมีมวลความรักมันจะมีมวลความเขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะมีสายตาที่แบบว่าถึงกูจะเกลียดมึงแต่กูก็ยังรักและห่วงใยมึงนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันเนี้ยคือตอนกำกับไปก็แบบมันแบบฟินอ่ะตัดใส่หนังไปเลยนี่ยิ้มด้วยโน้ตที่วกวนกับผู้คนที่ใจร้ายเธอวันพรุ่งนี้เราคลาดกันไป